หลังจากสุขที่แล้วเราได้ทราบถึงโรคติดมือถือว่าอาการแบบไหนที่เข้าข่าย มาวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้วิธีการปรับตัวให้ลดอาการติดมือถือว่ามีวิธีอย่างไรบ้างไปฟังหมอแอมกันเลยคุณผู้ชมคะตอนนี้จุ๊กจิ๊กอยู่กับคุณหมอแอมค่ะเรากำลังพูดถึงเรื่องของโรคขาดมือถือไม่ได้วันนี้คุณหมอแอมจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะว่าโรคนี้พอเป็นแล้วเราจะมีวิธีการปรับตัวยังไงวันนี้ต้องพูดคุยกับคุณหมอแอมนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอแอมคะอาทิตย์ที่แล้วคุณหมอแอมบอกว่าจิ๊กเป็นโรคนี้โรคขาดมือถือไม่ได้โนโมโฟเบียแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณหมอบอกว่าจิ๊กเป็นแน่นอนจิ๊กจะมีวิธีการปรับตัวปรับการประพฤติหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างคะตามธรรมเนียมเรานะครับในรายการนี้คือจะมีธรรมะสอดแทรกตลอดเพราะหมออยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าการรักษาต้องเริ่มจากตัวเองด้วยนะครับในเรื่องโนโมโฟเบียเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องใหญ่นะครับถ้าเรามองเป็นเรื่องเล็กหลายๆคนก็คิดว่ามันไม่เป็นไรนะครับทำไมในประเทศยุโรปก็ถึงตั้งขึ้นมาเป็นโรคชนิดหนึ่งในกลุ่มจิตเวชกลุ่มกังวลกลุ่มวิตกเพราะเขาน่าจะเข้าใจและมองไปไกลขึ้นว่านี่คือภาวะที่เจริญเติบโตไปสู่การเกิดโรคอื่นๆนะครับและในปัจจุบันที่ผมบอกไปว่ามนุษย์เราเนี่ยต้องอยู่ในทางสายกลางนะครับเคยเล่าไปในตอนอายุยืนยาว100 ปีกับหมอแอมว่าคนฉลาดที่สุดในการใช้ชีวิตไม่ใช่คนที่ทำงานเยอะและไม่ใช่คนที่ไม่ทำงานเลยแต่เป็นคนที่ทำทุกอย่างให้เยอะตอนพระอาทิตย์ขึ้นถึงกลางวันและหยุดทุกอย่างให้ร่างกายได้พักผ่อนตอนกลางคืนก็คือ24 ชั่วโมงนะครับ12 ชั่วโมงคุณจะทำงานคุณจะคิดคุณจะเครียดจะวางแผนครอบครัววางแผนธุรกิจทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่ากันนะถือว่าถูกเพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมที่เราต้องดำเนินชีวิตนะครับครึ่งกลางคืนนี่คุณเป็นช่วงเวลาของตัวเรานะครับอาจจะมีข้อยกเว้นเช่นคุณแม่มีลูกอ่อนต้องดูแลเขาเรียกเป็นเพศที่เสียสละอีกแล้วซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้เพศแม่นะครับแต่ช่วงกลางคืนควรเป็นช่วงเวลาที่เราได้พักผ่อนเพราะฉะนั้นกลางวันคือช่วงเวลาที่เราต้องใช้สมองเยอะกลางคืนต้องช่วงเวลาที่เราใช้ร่างกายเยอะกว่าสมองและไม่นับตอนนอนนะครับถ้าเรานอนวันหนึ่ง7 ชั่วโมง12 ชั่วโมงที่เหลือก็เหลือ5 ชั่วโมง4 ชั่วโมง7-8 ชั่วโมงเนี่ยร่างกายเราจะต้องหลับไม่ขยับอันนี้ก็ได้พักแน่5 ชั่วโมง4 ชั่วโมงสำหรับร่างกายมนุษย์เราเนี่ยนี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่คุณจุกจิกจะใช้ยังไงงั้นผมบอกไปในตอนที่แล้วว่าโทรศัพท์มือถือใช้กลางวันเชิญจะสั่งงานเล่นโพสอะไรก็ตามแต่เอาให้สนุกสนานไปเป็นการผ่อนคลายอันนี้ก็มีประโยชน์เยอะเป็นการย่นระยะเวลาก็มีประโยชน์เยอะเป็นการคุยกับลูกที่อยู่ต่างประเทศก็มีประโยชน์มากแต่เมื่อไหร่พระอาทิตย์ตกนะครับเอาเป็นว่า6 โมงเย็นนะ6 โมงเย็นเป็นช่วงเวลาที่ peaceful หรือสงบที่สุดนะครับควรจะใช้ทุกอย่างที่ใช้ร่างกายไม่ได้ใช้สมองหมอยกตัวอย่างไปแล้วการใช้สมองแล้วไม่แนะนำเลยคือการเล่นโทรศัพท์การเล่น iPhone การเล่น iPad การดูทีวีการอ่านหนังสือนวนิยายหรืออะไรก็ตามที่อารมณ์พุ่งพล่านตื่นเต้นโอ้โหฟันกันแทงกันสุขมากร้องไห้การเล่นเกมการแชทการทำอะไรก็ตามแต่นี่คือการใช้สมองต่อไปอีกซึ่งเขาไม่ไหวอยู่แล้วนะครับร่างกายมนุษย์เราใช้สมองมาทั้งวันเหมือนเราออกกำลังกายมาตลอดออกกำลังกายคุณจุกจิกออกมาชั่วโมงนึงพอเสร็จปุ๊บกระโดดลงอาบน้ำเลยอันตรายนะหัวใจอาจจะวายได้เพราะไม่คูลดาวน์นะครับการคูลดาวน์สมองหรือการให้สมองได้จากร้อนๆเนี่ยเย็นลงเย็นลงเย็นลงทำสิ่งที่ง่ายไปหายากคือออกกำลังก่อนเราอาจจะออกกำลังเบาๆออกกำลังเพราะการออกกำลังคือเราจะมีสมาธิกับการออกเราจะไม่คิดนะครับในตอนอายุยืนยาว100 ปีคือถ้าเมื่อไหร่อยากลืมจะจำเมื่อไหร่ไม่อยากเครียดจะเครียดการไม่เครียดคือการไปทำอย่างอื่นซะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการถักไหมพรมการแกะสลักการเล่นดนตรีการต่อจิ๊กซอการทำกับข้าวการปลูกต้นไม้การทำอะไรที่ใช้ร่างกายเนี่ยแนะนำเขาเรียกเป็นการสงบการทำอะไรก็ตามที่ใช้สมองไม่แนะนำรวมกันถึงเรื่องของโนโมโฟเบียคือไม่มีโทรศัพท์ไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่างตัวหมอเองเนี่ยหมอจะเล่นโทรศัพท์แล้วสั่งการหรือชัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเยอะช่วงกลางวันพอหมด6 โมงเย็นแล้วการรักษาโรคเหล่านี้ให้เริ่มก่อนแล้วแต่ใจใครแข็งกว่ากันค่อยๆฝึกใช่วันนี้หลัง6 โมงเย็นฉันจะไม่จับมือถือเกิน30 นาทีถ้าไม่ถึง30 นาทีจะไม่จับแล้วก็เพิ่มเป็น1 ชั่วโมงเพิ่มเป็น2 ชั่วโมงจนเพิ่มเป็นพรุ่งนี้เช้าค่อยเช็คก็ได้นี่คือชนะแล้วนะครับแล้วจะเหลือเวลาทำอย่างอื่นเยอะนะเด็กวัยรุ่นนะครับแล้วก็ผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยฝากไว้ด้วยว่า
ต้องพยายามสนับสนุนว่าช่วงกลับมาบ้านแล้วเนี่ยต้องคุยกัน ค่ะ คุยกันให้เยอะคุยกันให้มากเล่นกีฬาทำกิจกรรมครอบครัวแม้กระทั่งในโรงพยาบาลกรุงเทพเองเนี่ยตอนนี้เราก็มีการรณรงค์นะครับว่าในกระบวนการเนี่ยเราดูแลผู้ป่วยอยู่นี้เนี่ยการที่บุคลากรหรือแพทย์ก็ตามเนี่ยบางครั้งเราจะเคยเห็นเพราะความเคยชินตรวจอยู่บางทีหยิบมาคุยหน่อยหรือบางทีเห็นคนไข้อยู่เอามาดูหน่อยเป็นจริงนะครับเป็นความจริงที่ต้องยอมรับเราเลยมีการประชุมกันว่าสมาร์ทโฟนหรือสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะมีโซนให้ไม่ได้ห้ามใช้ตรงไหนมีป้ายโทรศัพท์คือคุณเข้าไปแชทได้เชิญตรงไหนมีป้ายห้ามใช้คือไม่ควรใช้เช่นห้องตรวจห้องผ่าตัดทางเดินในการส่งคนไข้อย่างนี้ไม่ควรนะครับเป็นแคมเปญที่เรารณรงค์สืบเนื่องไปกับเรื่องของการติดมือถือนี่แหละว่าแม้ทั้งผู้บริหารยันลงมาบุคลากรระดับไหนก็ตามแต่เนี่ยติดกันหมดนะครับถ้าคนที่เป็นผู้บริหารแล้วหรือระดับสูงเนี่ยเราทำได้ลูกน้องหรือบุคลากรเราจะทำตามนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่เมื่อไหร่เราปล่อยวางจากเขาได้บ้างเนี่ยหมอขอเสนอทฤษฎีที่จะทำให้เราห่างไกลมะเร็งได้พักผ่อนชีวิตเยอะมีคุณภาพชีวิตดีคือ slow life slow life ยังไงคะ slow life คือทำทุกอย่างให้ช้าลงหน่อยนะครับทำได้ช้าลงไปถึงช้าลงบ้างเหมือนขับรถขับไปถึงเชียงใหม่เลยไม่จอดเลยถึงเร็วแต่จากเชียงใหม่กลับมาอาจจะรถพังslow life คือจอดปั๊มบ้างแวะกินกาแฟบ้างขับไปต่อบ้างให้เครื่องยนต์ได้พักบ้างนี่เขาเรียก slow life นะครับงั้นแล้วเราไม่ได้วัดกันที่ความสำเร็จในคืนเดียวในวันเดียวในเดือนเดียวในปีเดียวเราวัดความสำเร็จในชีวิตแล้วแต่ใครต้องการอะไรคนส่วนใหญ่ต้องการชีวิตที่มีความสุขกับครอบครัวไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้การ slow life คือหมอพยายามทำงานทั้งหมดน้อยลงครึ่งหนึ่งเคยตรวจคนไข้10 คนต่อวันก็เหลือ5 คนทั้งที่ตรวจได้เพราะมีแรงแต่ตรวจไปแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเริ่มล้าเริ่มท้อเริ่มเหนื่อยหรือฟังก์ชันน้อยลงแน่นอนเคสที่1กับเคสที่10นี่ต่างแน่เพราะอันนี้เริ่มเบลอแล้วแต่1กับ5อาจจะใกล้เคียงนะครับทานอาหารช้าลงให้รู้สึกว่าได้อิ่มเอมกับรสชาติและกินน้อยลงและอิ่มไวขึ้นนี่ก็ใช่นะครับพูดให้ช้าลงพูดคุยกันแล้วไม่จำเป็นต้องได้คำตอบเดี๋ยวนั้นแต่ไม่ถึงขนาดกลับมาส่งจดหมายนะครับแต่อาจจะโทรศัพท์ก็พอไม่ต้องส่งไลน์หรือไม่จำเป็นต้องขึ้นรีดแล้วไม่ตอบและโกรธกันแบบนั้นนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่เราสามารถทำได้นะครับการเดินทางการไปไหนก็ตามรถติดไปถึงช้าหงุดหงิดงุ่นง่านรู้สึกแย่ทีเดียวชีวิตคนกรุงเทพเนี่ยแย่มากตรงที่เรามีความเครียดกับรถติดเยอะพยายาม slow life คือเปิดเพลงฟังคิดทุกอย่างว่ามันไปตามกฎธรรมชาติเราจะอยู่นานๆอายุยืนเราผ่านมันช้าบ้างทำมันช้าลงไปบ้างสักครึ่งหนึ่งไม่เสียหายแต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่จะได้มานอกเหนือตำราคือคุณภาพชีวิตนะครับ slow life มักจะมากับคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า quick life หรือ tense life หรือเครียด life หรือชีวิตที่เครียดมากได้ทุกอย่างเหมือนจะเยอะแต่คุณจะไม่รู้จักคำว่าความสุขในการใช้ชีวิตมากนักหรอกนะครับนี่คือสิ่งที่ฝากเอาไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นมือถือเองการใช้ชีวิตเองพยายาม calm down หรือใช้ให้เขาให้ช้าลงenjoy life ให้มากขึ้นอยู่กับคนรอบตัวที่เป็นมนุษย์จริงๆไม่ใช่มือถือมากกว่าเดิมนะครับทำไม่ได้เท่านี้น่าจะเด็กลงหลายปีค่ะวันนี้ค่ะหวังว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะจะนำข้อคิดที่หมอแอมแนะนำทางจิ๊กเองแล้วก็แนะนำคุณผู้ชมไปปฏิบัตินะคะวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณคุณหมอแอมมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับใครจะไปคิดว่าเรื่องเล็กๆอย่างการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่สุดแสนจะมีประโยชน์ก็ทำร้ายสุขภาพจิตสุขภาพกายของเราได้เหมือนกันถ้าเราใช้เทคโนโลยีเหล่านี้อย่างไม่ระวังจะทำให้เรามีเวลาดูแลตัวเองและคนรอบข้างน้อยลงลองปรับเปลี่ยนตัวเองเสียใหม่ตั้งแต่วันนี้กันเถอะค่ะศุกร์หน้าจะพามาดูแลสุขภาพที่ตอนนี้มีกระแสมาแรงนั่นคือการรับประทานอาหารที่เรียกว่า clean food น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะอย่าพลาดชมวันศุกร์หน้าค่ะสนับสนุนโดย BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ